วันนี้เป็นวันแรกสำหรับผมที่จะพูดกับพระลาบวชชั่วพรรษาเดียวตลอดเวลาที่แล้วมาไม่ได้พูดเพราะไม่เคยสบายเดี๋ยวนี้ก็จวนจะออกพรรษาแล้วก็คิดว่าจะพูดบ้าง ตามที่จะสามารถแต่เมื่อเห็นอยู่แล้วว่าตลอดเวลาท่านทั้งหลายก็ได้ฟังการบรรยายจากเทปบันทึกเสียงซึ่งได้พูดกับพระบวชพรรษาเดียวหรือราชภัฏลาบวชเช่นเดียวกันนั่นขอให้เข้าใจว่ามันเป็นหลักทั่วไปที่จะต้องพูดอย่างนั้นเมื่อปีนี้จะพูดอีกมันก็พูดคล้ายๆกันนั่นงั้นอย่าเคล้าเข้าใจผิดไปว่ามันจะต้องฟังแต่จากปากเสมอไปแม้จะเป็นเทปบันทึกเสียงก็ยังดีกว่าที่จะอ่านจากตัวหนังสือ ถ้าว่าได้สนใจฟังจริงๆ ก็นับว่าเป็นการบรรยายที่มากพออยู่เหมือนกันที่ฟังจากเทปมาแล้วตั้งแต่วันแรกเข้าพรรษาจนถึงวันสุดท้ายนี้ ที่วันสุดท้ายอย่างนี้ ก็เห็นว่าจะพูดเป็นการสรุปความ ให้เข้าใจง่ายจำง่ายและเอาไปใช้ให้สำเร็จประโยชน์ หลังจากที่ลาสิกขาออกไปเป็นคฤหัสถ์ต่อไปตามเดิม นี่หมายความว่าจะพูดสำหรับพูดจะลาสิกขาออกไป เพื่อให้ได้รับประโยชน์มากที่สุดเกี่ยวกับการบวช ถึงอย่างไรก็คิดว่าจะต้องให้ทบทวนคำว่าบวชกันนี่แหละอีกสักครั้งหนึ่งถ้าเข้าใจแล้วก็จะเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ สำหรับคำว่าบวชนี่โดยเฉพาะในยุคนี้สมัยนี้ก็จะมีความหมายใหญ่ๆคือความหมายที่สำคัญอยู่สักสองอย่างพวกคนหนุ่มบวชเข้ามาเพื่อเป็นโอกาสศึกษาและฝึกฝนตนเองให้เหมาะสำหรับจะไปเป็นคฤหัสถ์ที่ดีนี่อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็สำหรับคนแก่
ที่ต้องการจะหาความสงบสุขในบั้นปลายแห่งชีวิตนี่ยังไม่เกี่ยวกับผู้บวชพรรษาเดียว แต่ก็ควรจะรู้ไว้ว่าการบวชนั้นแรกเริ่มเดิมทีก็มีสำหรับผู้ที่ครองเรือนแล้วเบื่อแล้วคือมันซ้ำซากเกินไป ก็หลีกออกไปหาวิธีการดำรงชีวิตชนิดที่ดีกว่าสูงกว่าแค่จึงเรียกว่าบวช จึงเป็นเรื่องของคนสูงอายุไปอยู่ในที่สงบสงัดศึกษาและปฏิบัติกันไปตามที่จะทำได้ มันก็คือตามธรรมเนียมที่เขาเคยทำกันมาแล้วอย่างไรถ้าขยายให้สูงขึ้นไปโดยมากมันก็รวมความอยู่ที่หยุดหรือว่างไปคนหนุ่มก็มีเรื่องเกี่ยวกับกามารมณ์ เป็นเบื้องหน้านั่นจึงเรียกว่าเป็นพวกกามาวจรหรือตั้งอยู่ในกามาวจรภูมิจิตใจมันยังรั่วอยู่ในเรื่องของกามารมณ์ก็ต้องมีความรู้ที่เพียงพอที่จะทำอย่างไร จึงจะไม่มีโทษเกิดขึ้นจากเรื่องของกามารมณ์แล้วก็เป็นอยู่ในความผาสุกตามแบบของคนบริโภคกามนี่มันก็เสร็จไปตอนหนึ่งนี่ต่อมามันก็คลายเรื่องกามารมณ์มาอยู่ที่ทรัพย์สมบัติบ้านเรือนลูกหลานก็อยากจะเรียกว่าพวกรูปาวจรตั้งอยู่ในรูปาวจรภูมิไม่ค่อยเกี่ยวกับกามารมณ์แต่เกี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นวัตถุธรรมยิ่งหนักเข้ามาอีกมันก็เอื้อมละอามันก็เลื่อนไปหาไอ้สิ่งที่ไม่ใช่วัตถุเป็นเรื่องทำดีเป็นเรื่องชื่อเสียงเป็นเรื่องเกียรติยศเป็นเรื่องอะไรกันเนี่ยทางนั้นที่มันสูงขึ้นไปไม่เป็นวัตถุไม่เป็นรูปธรรมเราจึงเรียกไอ้พวกนี้ว่าอรูปาวจร คือมันหมกมุ่นอยู่ในเรื่องที่เป็นอรูปไม่ใช่รูปเรียกว่าตั้งอยู่ในอรูปาวจรภูมิ ที่ถ้าว่าคนนั้นมันฉลาดไม่โง่เกินไปไม่บ้าไม่หลงเกินไปมันยังจะเลื่อนไปทีหนึ่ง ที่เลื่อนไปหาระดับของความว่างความหยุดความเย็นไม่เกี่ยวกับอะไรหมดซึ่งจะเรียกว่าโลกุตตรภูมิจะออกไปค้นหาเอาเองที่ทำอย่างไรก็สุดแท้แต่ว่ามันน้อยคนนักที่มันจะออกไปได้ ถึงโลกุตตรภูมิ และส่วนใหญ่มันก็ติดอยู่แค่กามาวจรภูมิจนกระทั่งหน้าเข้าลงไปก็มีเป็นส่วนมากนะ คุณไปดูไอ้คนน่ะที่มันไม่เบื่อหน่ายในกามจนมันแก่เฒ่าเข้าลงไปมันก็มีมันก็น้อยเหมือนกันที่มันจะเลื่อนขึ้นไปหารูปาวจรภูมิหรืออรูปาวจรภูมิ ที่นี่เอาละสมมติว่ามันเลื่อนขึ้นไปได้ถึงชั้นชั้นรูปาวจรภูมิหลงไหลแต่วัตถุไม่หลงไหลกามมันก็มักจะติดตังในทรัพย์สมบัติในอะไรทำนองนั้นอยู่จนตายหน้าข้าวลงไปอีก ไม่เลื่อนขึ้นไปได้ถึงอรูปาวจรภูมิคือเรื่องชื่อเสียงเรื่องบุญกุศลเรื่องนี้มันไม่เลื่อนขึ้นไปได้
ก็น้อยคนจะเลื่อนขึ้นไปได้ถึงกับว่าไปหาเรื่องที่เป็นนามธรรมไม่ได้สุดแต่เรื่องบุญกุศลซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือที่มันไม่มีปัญญาที่เลื่อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งว่าไม่เอาอะไรหมดนะในบรรดาสิ่งปรุงแต่งเหล่านี้เป็นเรื่องว่างเป็นเรื่องหลุดพ้นไป เนี่ยคนแก่ๆไม่เคยหลุดออกไปจากระดับกามาวจรภูมิก็มี คนแก่บางคนนะมันเผอิญโชคมันดีมันออกไปได้ถึงชั้นรูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมิไปอยู่ในแบบของบรรพชิตก็มีมันเป็นในรูปาวจรภูมิหรืออรูปาวจรภูมิที่สูงขึ้นไปอีกถ้าโชคมันดีมันไม่เป็นคนที่เรียกว่ากิเลสหนาเกินไปไม่รู้จักเบื่อ ออกไปหาความว่างโดยประการทั้งปวงนี่เขามีกันมาอย่างนี้ตั้งแต่ก่อนพุทธกาลด้วยซ้ำไปเรื่องจับคนเป็นในกามาวจรภูมิหลงไหลอยู่ในกามรูปาวจรภูมิหลงไหลอยู่ในรูปธรรมอันบริสุทธิ์อรูปาวจรภูมิหลงไหลอยู่ในอรูปธรรมอันบริสุทธิ์นี่เป็นเรื่องวนเวียนอยู่ในวัฏฏะถ้าออกไปจากนี้อีกชั้นหนึ่งก็เป็นชั้นโลกุตระไม่ชอบสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายต้องการจะไปหาความว่างความสงบจึงเป็นระดับสุดท้ายที่สติปัญญาของมนุษย์มันจะถึงได้ก็จึงบวชเพื่อความสะดวก บวชมันสะดวกในการประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ว่าระดับไหน มีคำกลอนพูดขึ้นมาในใจของผมบาทหนึ่งคือว่าคนตัวเปล่ามันเดินได้เร็วกว่าแบกบ้านตัวเปล่ามันเดินเร็วกว่าแบกบ้านคนหนึ่งมันแบกบ้านมันจะเดินเร็วได้อย่างไรที่พวกตัวเปล่ามันเดินเร็วกว่าแบกบ้านคุณก็จำไว้ง่ายๆว่าไอ้ตัวเปล่ามันเดินเร็วกว่าแบกบ้านนั่นน่ะคืออานิสงส์ของการบวชตัวๆไปทีนี้พวกคุณที่ต้องการจะกลับสึกไปอีกนี่มันก็เห็นได้ชัดแล้วว่ามันอยู่ในระดับไหนตัวเองจะต้องอยู่ในระดับไหนถ้ากลับออกไปเป็นฆราวาสก็จะทำอะไรก็รู้กันอยู่นั่นเราจึงต้องจัดไอ้พวกเราชนิดนี้ไว้ในพวกแรกคือบวชเพื่อจะศึกษาฝึกฝนอะไรสักอย่างสำหรับที่จะออกไปครองเรือนให้ดีที่สุดไม่ต้องพูดถึงพวกที่จะแสวงหาความสุขจากการบวชจนตลอดชีวิตพวกนั้นเก็บไว้เรายังไม่นึกถึงทีนี้ก็มานึกถึงพวกที่จะต้องลาสิกขาสึกออกไปเป็นฆราวาสนี่แหละจะได้อะไรบ้างพวกที่บวช3 เดือนเป็นราชภัฏบ้างไม่เป็นบ้างหรือบ้างนี่จะได้อะไรที่คุ้มกับที่มาบวชแล้วออกไปด้วยความพอใจนี่คือเรื่องที่ผมตั้งใจจะพูดในวันแรกนี้ว่าพวกที่จะกลับศึกออกไปนั่นจะได้อะไรคุ้มกัน เ
มื่อพูดถึงคำว่าบวชจะเป็นระดับไหนประเภทไหนก็ตามมันมีความหมายอยู่ตรงที่ บังคับจิตบังคับกิเลสทั้งให้หนุ่มๆบวชก็บังคับกิเลสหยาบๆคนแก่บวชก็บวชเพื่อจะมีความสุขในขั้นปลายก็บังคับกิเลสชั้นละเอียดจนแทบจะมองไม่เห็น ที่ในประเทศไทยเราก็มีประเพณีให้คนหนุ่มบวชที่เรียกว่าบวช3 เดือน มันมีแต่ประเพณีที่ว่าบวช3 เดือนแล้วมันไม่มีชัดเจนลงไปว่าทำอะไรกันบ้างนั้นคุณก็ต้องดูเอาเองว่าทำอะไรกันบ้างสำหรับที่นี่ผมก็มีความมุ่งหมาย แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นอยู่ด้วยการบังคับจิตหรือบังคับความรู้สึกหรือบังคับตนมันมีเท่านั้นแหละไอ้เรื่องบวชมันมีเท่านั้นบังคับจิตบังคับความรู้สึกบังคับตนบังคับกิเลสบังคับอะไรแล้วแต่จะเรียกชื่อได้หลายอย่างแทนกันได้ แต่มันต้องบังคับความรู้สึก บังคับความรู้สึกมันมีความหมายกว้าง แต่ถ้าแยกประเภทกันแล้วมันก็มีสักอย่างสัก2 อย่าง 3 อย่างเท่านั้นเองบังคับความรู้สึกที่เลวที่ผิดที่เป็นโทษนั้นอย่าให้มันเกิดขึ้นควบคุมไว้บังคับว่าอย่าให้มันเกิดขึ้นถ้าบังคับความรู้สึกที่ดีที่มีประโยชน์นั่นน่ะให้มันมีอยู่ให้มันเกิดขึ้นหรือให้มันพอดีเดี๋ยวนี้มันก็มีความผิดพลาดในเรื่องบังคับความรู้สึกที่ดีอยู่เหมือนกันคือมันไม่ทำให้พอดีได้หรือมันไม่ทันเวลาบ้างอะไรบ้าง ถ้าเราประสบความสำเร็จในการบังคับความรู้สึกเราก็จะเปลี่ยนเป็นคนละคนนั้นขอให้สังเกตตัวเองดูให้ดีว่าถ้าได้บังคับความรู้สึกจริงโดยถูกต้องจริงตลอดเวลาที่บวชอยู่นี่กลับไปจะเป็นอย่างไร กลับออกไปนี่จะเป็นอย่างไรจะผิดจากข้าวก่อนหรือไม่ให้จำไว้ก่อนนี่ดีถ้ามันไม่ผิดกันแล้วก็ป่วยการบวชเสียผ้าเหลืองเสียเวลาเสียอะไรต่ออะไรต่างๆนั้นนะต้องไปจับให้ได้ว่าเรากลับไปนี่มันต้องมีอะไรผิดไปจากทีแรกคือมีอะไรที่ดีกว่าสูงกว่ามีประโยชน์กว่าจึงจะได้นี่ใครจะได้หรือไม่ได้คนนั้นก็รู้ตนเอง